คิส DIY วันนี้มีไอเดียตกแต่งคัพเค้กธรรมดาให้กลายเป็นคัพเค้กเสือมาฝากกันค่ะ ไปดูวิธีตกแต่งคัพเค้กไทเกอร์กันเลย ก่อนอื่นนะคะเรามาทำน้ำตาลทรายให้กลายเป็นสีส้มกันก่อนค่ะนำสีผสมอาหารสีส้มผสมกับน้ำตาลทรายแล้วคนให้เข้ากันแบบนี้ แค่นี้เราก็ได้น้ำตาลทรายสีส้มที่จะทำเป็นหน้าเสือแล้วค่ะ ทีนี้ก็ทาเนยลงบนคัพเค้กให้ทั่วเลย จากนั้นก็โรยน้ำตาลทรายสีส้มที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะให้เต็มคัพเค้กเลยนะคะ พอโรยน้ำตาลจนเต็มคัพเค้กแบบนี้นะคะ ก็มาตกแต่งกันได้เลยค่ะ ติดส่วนหูด้วยช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลค่ะ ติดคุกกี้ไข่ตามลงไปค่ะ จากนั้นก็ลงมือวาดหน้าเสือด้วยช็อกโกแลตซอสได้เลย เรียบร้อยค่ะคัพเค้กไทเกอร์ของเราลองฝึกทำดูนะคะไม่ยากเลย ครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะ กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ